เรามีสองด้านเนาะเป็นด้านประเพณีมีด้านทางไม่ต้องนี่แล้วก็ด้านทางประบ้านเป็นสองประบ้านก็ไม่เสร็จยาเดิมพงเจ้าพวกสุดท้ายองค์นาอันนี้องค์ yes j'ai compris oui d'accord เข้าใจแล้วว่ามีจำนวนพลเรือนทั้งหมดในเวลา30,293 คน La population de notre district c'est 30 000 population humanitaire, une association qui est la seule au monde, comme celle-ci. Nous sommes sans salaire ni compte de dépenses. On est gratuit complètement et tout ce qui est de don charité va à 100% à l'humanitaire. เพราะว่าแสดงความขอบใจหลายที่ให้การทุนทับเราเพราะว่าทางสมาคมอยู่แคนาดาก็มีความยินดีช่วยเหลือเกือบว่าเราก็มีหน้าที่ช่วยเหลือทั่วโลกแล้วก็โดยเฉพาะที่เขาขาดเขินยุ่งยากสับสนเรายินดีจะช่วยแต่ว่า government จะช่วยแบบ 100% นะอันใดที่จะให้หมดแต่ปีอันจะเป็นจะช่วยได้ avec les Nations Unies et aussi avec le gouvernement canadien. Nous sommes déjà avec les Nations Unies et nous sommes en train d'ouvrir une porte avec le gouvernement canadien pour aider le Laos et le Cambodge aussi. Lancer dans les développements pour aider la pauvreté. Alors c'est une seule compagnie canadienne qui est nouvelle multinationale qui cette fois ne va pas venir, ne va pas dans les pays pour prendre, mais pour donner. Un peu comme l'association. นี่ถือว่าทางสมาคมทางประเทศแคนาดาเป็นมีเริ่มต้นใหม่และเป็นประเทศที่ช่วยเหลือกว้างขวางหลายกว้างขวางไปเกือบทั่วโลกสำหรับจะจับการรับโอกาสที่ประเทศหรือบรรดาทวีปที่มีความต้องการช่วยเหลือเพราะทางสมาคมช่วยเหลือของแคนาดามีลักษณะว่ามีน้ำใจมีกว้างขวางเพื่อให้แก่ทุกๆประเทศในโลกโดยเฉพาะในที่ยากจน La première préoccupation de cette compagnie, c'est d'aider la pauvreté. La première préoccupation de la compagnie, c'est d'aider la pauvreté. จุดประสงค์หลักๆอันที่หนึ่งเนี่ยมันช่วยให้แก่ประเทศที่ยากจนจุดประสงค์หลักเลยอันที่หนึ่งมันได้ช่วยยากจนสะก้อนแล้วอื่นๆต่อไปประเทศอื่นๆ Et la multinationale a exactement la même philosophie que l'association. Ça veut dire la pauvreté est prioritaire. สมาคมอันนี้เป็นเรียกว่าเป็นการค้นคว้าของบรรดาผู้ใหญ่หรือว่าบรรดาของนักฟิโลโซฟีนักฟิโลโซฟีเป็นนักปรัชญาเอกค้นคว้าเกี่ยวกับช่วยการยากผู้ยากจนมีแบบเป็นมูลนิธิช่วยเหลือนี่นะด้านใจบุญเอาให้กันกับพ่อแม่จะได้ช่วยเหลือทั้งหมด 100% ที่มีความจำเป็นอะไรนี้เราขอกันเสนอกันเป็นทางการไปหาเพราะว่า des médecins et aussi le représentant responsable de la section de l'hôpital et ainsi que la direction de police et tous les assistants infirmières et participants à l'œuvre qui est d'aider les populations. ขอแสดงความขอบใจอย่างล้นเหลือทางยังทางดร.ในวงสัญญาดร.ฝันเงินบุญแล้วก็ทางผู้ปกครองทั้งนั้นที่ท่านผู้ของเจ้าผู้สอนที่เป็นนักการผู้หมอแห่งนี้ผู้อำนวยการผู้จัดการผู้ปกคุมดูแลเกี่ยวกับผู้หมอนี้ที่ให้การต้อนรับและยินดีรับโอกาสช่วยเหลือนั้นขอแสดงความขอบใจทั้งเจ้าหน้าที่
แล้วก็ทั้งแพทย์หมอประจำอยู่หมอที่นี่ได้มาต้อนรับเป็นดีเขาก็เจอ C'était un grand plaisir pour l'association de vous aider en offrant ces machines qui sont primordiales pour l'hôpital, non seulement pour les adultes, mais aussi les enfants. Nous représentons les enfants, mais à l'hôpital, il y a beaucoup d'enfants qui viennent aussi. Alors c'est une occasion d'aider les enfants aussi à travers ces dons des personnes et des donateurs canadiens. นี่เฉพาะเครื่องที่มาช่วยเหลือพวกท่านช่วงนี้ก็บอกว่าเฉพาะมีเพียงเท่านี้และการนำใส่นี้เขาว่าน้ำใส่เฉพาะเล็กน้อยจะได้โอกาสใส่ผู้ใหญ่ก็ได้ก็ที่มีมาบริการที่นี้ก็บอกเป็นยังแต่แล้วก็เฉพาะเอาให้น้ำใส่มีประโยชน์ต่อประชาชนชาวเมืองอะไรก็ได้ Alors grâce aux enfants, les adultes, ils ont la chance d'être aidés aussi. ย้อนมาได้มาจากเด็กน้อยนะว่าเด็กน้อยเราถึงจะใช้เด็กน้อยแต่ว่าผู้ใหญ่ก็ใช้ดี Tout à l'heure, j'ai entendu le message de monsieur et du docteur. J'ai retenu une chose, c'est que le problème, quand il n'y a pas les services de santé, les populations sont obligées d'aller en Thaïlande. Okay? Aller en Thaïlande, c'est quand même pas si facile parce que ça coûte cher. Et les populations qui sont pauvres ne peuvent pas se faire soigner facilement à cause que c'est quand même, faut payer. Aller en Thaïlande, il faut payer les services aussi. Alors s'il y a tous les services ici, c'est ce qu'il y a de mieux pour la population. ก็จะจดจำเอาไว้เป็นที่คำเสนอคำรายงานของทางเจ้าเมืองของเจ้าเมืองท่านเล่าสู่กันฟังว่ามันจะส่งคนเจ็บไปไทยเรื่อยๆเพราะว่าตอนหน้าขอให้ได้บริการกินตัวกันอยู่ในประเทศเขาบ้านเขาคนยากจนก็ประหยัดรู้ก็บ่แม่นเรื่องง่ายในประเทศเพิ่น Si j'ai bien compris, il y a 42 villages dont l'hôpital est au service de 42 villages et de la ville de Siangwon. C'est 30 000 personnes. Et c'est beaucoup de monde. Alors, je retiens tout ça. Quand je vais arriver au Canada, je vais passer le message. Je vais faire une réunion générale et je vais parler un peu de notre rencontre, expliquer à l'association exactement la situation ici. La situation ici. Et en même temps, je vais faire les démarches auprès des Nations Unies pour qu'ils participent à l'aide humanitaire avec nous, au gouvernement canadien aussi, et aux compagnies privées. La grande compagnie canadienne qui veut venir aider le Laos. Je vais passer le message à tout le monde. เราเพิ่นจะอยู่แคนาดามีสมาคมอันหนึ่งที่เราสามารถที่ห้องได้มีสองอันนึงเราก็มีหน้าที่จะเสนอนำสหประชาชาติโครงการช่วยเหลืออันนี้ยังแล้วก็ยังมีบริษัทเอกชนที่มาขึ้นรัฐบาลที่ต้องการช่วยประเทศใดก็ได้ในโลกเกี่ยวกับยาเพราะเขามีทุนแต่ว่ามาขึ้นกับเงินเฮาว่าขึ้นกับรัฐบาลเนี่ยแล้วเป็นสมาคมอันนึงของเฮาว่าทางเฮาเอิ้นว่าเอกชนนั่นแหละมีทุนของทุนนั้นเราสามารถจะไปที่ต่อไปอธิบายให้สมาคมดังกล่าวนั้นที่มาเห็นที่ยากจนและขาดเกินอยู่จะปัญหาเรื่องเอายาสามารถสิมาในนามที่ทางสร้างประสาทก็ได้อินเทอร์ก็ได้ช่วยเหลือความมหาประเทศแล้วก็ที่มาเบิ่งข้อมูลหรืออย่างต่างๆอยู่หมอนี่ตัวเพียงพอที่สืบต่อเรื่องยา
อันนี้ในกระเสนอน้ำรับถืออะไรครับ Alors je vais faire les démarches. La seule chose que je vais demander, c'est d'avoir confiance. D'avoir confiance que on va aider. C'est une question de temps et de faire participer tout le monde. Mais ce qui est important, c'est la patience.